À une vingtaine de kilomètres à l'ouest de Vientiane, sur le bord du Mékong, un jeune moine bouddhiste a décidé l'introduction du Pangasius, ce poisson géant de rivière. Aidé par la communauté villageoise, il a créé un sanctuaire. Voici leur histoire. En arrivant il y a 2 ans dans ce modeste temple de village, je cherchais un endroit calme pour me reposer de ma route à moto. Un moine solitaire m'accueillit simplement, et nous échangeâmes sous un abri le long du fleuve. Une sculpture attira mon attention. C'était une sorte de poisson géant. De tous mes voyages en Asie, c'était la première fois que je voyais une sculpture de poisson dans un temple bouddhiste. Et sa taille me semblait tout aussi mythologique que celle des serpents nagas. Mais j'avais tort. Le Pangasius, poisson du Mékong, existe bien. Et c'est un géant. Décrit par les scientifiques européens en 1850, c'est même le symbole vivant de ce grand fleuve asiatique. Avec ses 3 mètres de long et ses 300 kilos, c'est un des plus gros poissons de rivière au monde. Mais à cause de la surpêche des barrages, il disparaît petit à petit à l'état sauvage et devient un poisson rarissime. Le jeune moine m'expliqua qu'il souhaitait travailler avec les pêcheurs du village pour leur faire comprendre qu'il fallait protéger cet animal mythique. 2 ans plus tard, les choses ont bien changé. Le petit temple bouddhiste est devenu le premier centre de protection de la faune aquatique au Laos. Uniquement soutenu et financé par la population environnante. Son succès est foudroyant. Écoutons celui qui en a été l'initiateur. อาตมาเองก็มีนามว่าชื่อเล่นพระอาจารย์ส่วนชื่อแท้ว่าพระอาจารย์ส่วนจันทร์เพ็งคำใสอาตมาภาพว่าอุปสมบทมาได้9 พรรษานี้อยู่ที่วัดโพนสว่างบ้านอ่างใหญ่เมืองศรีโคตบอกนครหลวงเวียงจันทร์แห่งนี้อาตมาทำนี้ก็มาเป็นพระลูกวัดเพิ่นมีพระอยู่นำกัน3 รูปสามเณรรูปหนึ่งพอออกพรรษาปี 2010 และ 2011 คณะเจ้าอธิการและกับพระลูกวัดเพิ่นก็ได้พากันลาสิกขาออกไปก็เหลือแต่อาตมากับสามเณรบวชใหม่อยู่3 รูปหลังจากว่าบ่มีพระอยู่แล้วทางผู้เฒ่าหรือว่าเฒ่าแก่แนวโฮมการจะตั้งบ้านอ่างใหญ่เพิ่นได้ตกลงเห็นดีกันแต่งตั้งอาตมาเป็นเจ้าอธิการวัดคนสว่างแห่งนี้ในเมื่ออาตมาได้เป็นเจ้าอธิการวัดแล้วก็มีผู้เฒ่าแก่เป็นเขามาวัดเพิ่นก็ได้มาล้มมาถามอาตมาก็ได้ถามเพิ่นเกี่ยวกับประวัติบ้านอ่างว่าเป็นอย่างบ้านอ่างจึงชื่อบ้านอ่างก็มีผู้เฒ่าเพิ่นเล่าให้ฟังว่าย้อนว่าบ้านอ่างนี่เป็นบ้านที่ว่ามีประวัติเนาะมีประวัติเนี่ยแหละคือประวัติอ่างปะบึกในอดีตแล้วมันคนลาวหรือว่าเจ้านายทางลาวทางเวียงจันทน์นี่เพิ่นได้มีพิธีมาพาปะบึกในช่วงเดือน3ในอดีตผ่านมาประมาณหลาย10 ปีแล้วประมาณ 6-70 ปีขึ้นหลังเพิ่นก็ได้มาพาปะบึกแล้วบัดนี้มาตกประมาณปี1900อยู่50หรือว่า56เพิ่นก็ได้เซาพาปะบึกเนาะหลังจากนั้นอาตมาก็ได้ยินข่าวจากนั้นแล้วก็มีความคิดว่าปลาบึกนี่มันเป็นปลาที่ว่าใหญ่เนาะเป็นปลาใหญ่เป็นปลาหนังที่ว่าใหญ่สุดของแม่น้ำคลองหรือว่าใหญ่ที่สุดของในโลกแต่มาเลยมีความคิดเริ่มอยากจะปล่อยปลาบึกคืนสู่ธรรมชาติเพื่อรักษาพันธุ์ปลาบึกอันที่ว่ามันใกล้จะสูญพันธุ์ไปนี้มาตกปี2015อาตมาก็เลยได้ชักชวนลูกศิษย์ภายในวัดก็เป็นพระภิกขุสามเณรภายในวัดนี่แหละพร้อมด้วยออกตัวญาติโยมที่ว่าเพิ่นมีศรัทธามาทางในเมืองระดมทุนกันไปซื้อปลาบึกมาปล่อยอยู่จำนวนอยู่110 ตัวเนาะปลาบึกกับตัวซ้ำฝ่ามือนี่แหละมาปล่อยเป็นปีทมิตร
หลังจากปล่อยปลาบึกแล้วอาตมาก็ได้เว้ากับพวกตัวญาติโยมว่าทุกปีของเดือนสามเพ็งบุญมาฆบูชานี่อยากจะปล่อยปลาบึกตลอดไปถ้าใครมีศรัทธาก็อยากมาร่วมเพื่ออนุรักษ์พันธุ์ปลาบึกนี่ให้มันคงคู่กับแม่น้ำคลองหรือว่ากับชาวลาวของเฮาเนาะหลังตกมาปี 2016 อาตมาก็ได้ลมกับหรือว่าปรึกษาหารือกับทั้งอำนาจการจัดตั้งของบ้านและเฒ่าแก่แนวโฮมว่าอยากจะเฮ็ดบุญปล่อยปลาบึกทุกเดือน3เพ็งของแต่ละปีและทางบ้านเพิ่นก็เห็นดีนำเนาะวันนี้มาฮอดปี 2017 อาตมาก็ได้ปรึกษาหารือนำนายบ้านอีกเทื่อนึงอยากขอนำบ้านเพิ่นว่าให้เขตทาวัดนี่เป็นเขตอภัยทานหรือว่าเขตสงวนในทางในบ้านเพิ่นก็ประกาศให้ได้ความยาวอยู่350เมตรความกว้างอยู่250เมตรหลังจากประกาศเป็นวังสงวนแล้วมาเกือบป่าลองเบิ่งมันก็มีป่ามากินหลังจากมีป่ามากินแล้วออกส่วนญาติโยมก็นิยมชมชอบเนาะเพิ่นก็ดีใจแหละเนาะเพราะว่าอยู่แม่น้ำคลองนี่ก็หายากที่ว่าจะมีวัดใดที่ว่าติดแม่น้ำคลองแล้วมาเฮ็ดเป็นเขตวังสงวนหลังจากเขตวังสงวนขึ้นมาแล้วการพัฒนาวัดวาอารามก็คือว่าดีขึ้นเนาะผู้คนก็ฮู้เกี่ยวกับวัดคนสว่างแห่งนี้ Les mois ont passé. Les jeunes novices du temple, les pêcheurs et la communauté du village se sont mobilisés. Un premier radeau en bambou a été posé sur le fleuve pour déverser les jeunes poissons dans le Mékong. Des drapeaux matérialisent maintenant dans l'eau les limites de la réserve naturelle que les pêcheurs de 14 villages alentours se gardent bien de dépasser, s'ils ne veulent pas s'attirer la colère de la communauté et celle du Bouddha. 2 autres sculptures de Pangasius ont été érigées, que les jeunes bons ont peints eux-mêmes. De nouveaux escaliers en forme de serpent naga ont vu le jour, décorés par les artisans du village. Une nouvelle plateforme, plus stable, a été posée sur l'eau. Un gond y est maintenant disposé pour prévenir les poissons qu'on vient les nourrir. Et ça fonctionne. Les habitants font maintenant des dizaines de kilomètres pour rendre un hommage à la nature et à ces poissons qui les nourrissent depuis des siècles. วันนี้การที่อาตมาทำนี่ก็มันว่าก็ส่วนหนึ่งก็เป็นได้ความรู้หรือว่าแรงบันดาลใจมาจากผู้เฒ่าผู้แก่อันที่2ก็แม่นอยู่ในหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะเพิ่นสอนไว้ว่าคนเฮาทุกคนควรจะมีความเมตตาแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเมื่อพระภิกขุสงฆ์สามเณรเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ถือว่าจะมีความอยู่ที่ว่าอามังสารันังคัสสามิสังฆังสารันังคัสสามิพุทธิยัมปิพุทธังสารันังคัสสามิ Le projet du moine Swan se développe maintenant au-delà de ses propres espoirs. Les habitants ne viennent plus seulement de loin pour nourrir des poissons qui ont été relâchés une fois par an en février,
Mais des familles entières amènent de jeunes alevins pour les déverser dans le Mékong. L'avait souhaité, ce temple redonne la vie à la rivière. Et c'est sur des kilomètres que ces effets se font sentir. On peut en voir les résultats sur les marchés alentours, en visitant les stands de marchands de poissons. Même si pour le moment, les prises n'atteignent pas encore la taille des géants d'autrefois.